แว้นกันไปเด้วัดก่อนชนะดูมันขับแว้นในที่ชุมชนไปก่อกวนเขาอีกตลาดก็ไม่เว้นเหรอหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่เฮ้ยทันก็ขี่กันแบบเนี้ยเป็นไงชนนะพุ่งไปไหนอ๋อไปเส้นชัยบางทีนะเส้นชัยกับเส้นตายคือเส้นเดียวกัน